Bonjour. J'espère que vous allez bien. ค่ะวันนี้นะคะเราจะมานำเสนอ verb pronominal นะคะก็คือเป็นคำกริยาชนิดหนึ่งในภาษาฝรั่งเศสมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังคริสตินอธิบายกันค่ะ Les verbes pronominaux sont construits de la manière suivante. Pronom réfléchi se plus infinitif du verbe. ค่ะรูปแบบของคำกริยา pronominal นะคะก็คือจะประกอบด้วย pronom réfléchi ก็ค่ะอันนี้ก็คือเป็นคำสรรพนามที่แบบเหมือนคำสรรพนามสะท้อนกลับถึงตัวผู้พูดนะคะก็คือโดยรูปฟอร์มทั่วไปก็คือคำว่า se se นะคะแล้วก็ตามด้วยคำกริยาในรูป infinitive ค่ะ Le pronom réfléchi se indique que l'on fait une action sur soi-même. ค่ะก็คือคริสตินอธิบายเพิ่มเติมว่าคำสรรพนาม réfléchi นี่นะคะก็คือเป็นคำสรรพนามที่ว่าการคำกริยาที่ตามหลังมาเนี่ยเป็นการกระทำที่ทำกับตัวของผู้พูดเองตัวประธานในประโยคนั้นเองค่ะ Par exemple, se laver ค่ะตัวอย่างเช่นคำนี้ก็แปลว่าการล้างก็คือหมายถึงว่าล้างตัวเอง se demander การถามตัวเอง se parler. การพูดกับตัวเอง Les verbes pronominaux sont les verbes qui se construisent avec un pronom réfléchi de la même personne que le pronom personnel. ค่ะก็คือคำกริยา pronominal นะคะเป็นคำกริยาที่มีรูปแบบคำ pronom réfléchi เนี่ยเป็นคนเดียวกันกับ pronom personnel พูดง่ายๆก็คือ pronom คำที่เป็น pronom réfléchi เนี่ยจะเป็นคนเดียวกับประธานในประโยคของประโยคนั้นนั่นเองค่ะ Par exemple, je me lave. Je est le pronom personnel et me est le pronom réfléchi. ค่ะตัวอย่างเช่นประโยคนี้ je me lave แปลว่าฉันล้างตัวเองซึ่งคำว่า je เนี่ยก็คือเป็น le pronom personnel หรือว่าเป็นประธานของประโยคส่วน me เนี่ยก็คือเป็น le pronom réfléchi หรือว่าเป็นการบอกว่าตัวฉันเองหมายถึงแล้วก็ lave เป็นคำกริยา laver แปลว่าล้างก็คือฉันล้างตัวของฉันเอง Tu te laves. Tu est le pronom personnel. Te est le pronom réfléchi. ค่ะอันนี้ก็คือเหมือนกันนะคะอันนี้ก็คือแปลว่าเธอล้างตัวของเธอเอง Il, elle, on se lave. Il, elle, on, c'est le pronom personnel et ce est le pronom réfléchi. ค่ะอันนี้ก็เหมือนกันอันนี้ก็คือถ้าเป็น il se lave ก็แปลว่าเขาล้างตัวของเขาเอง elle se lave ก็คือเธอล้างตัวของเธอเองหรือว่า on se lave ก็คือพวกเราล้างตัวของพวกเราเองซึ่งที่คริสตินพูดเมื่อกี้ก็คือ il และ elle แล้วก็ on เนี่ยก็คือเป็นประธานของประโยคหรือว่าเรียกว่าเป็น le pronom personnel นะคะส่วน se ก็คือเป็น pronom réfléchi คือสื่อให้เห็นว่าเป็นการล้างตัวของพวกเขาเองนะคะ Nous lavons. Le premier nous est le pronom personnel et le second le pronom réfléchi. ค่ะอันนี้ก็เหมือนกันแปลว่าพวกเราล้างตัวของพวกเราเองแต่ในที่นี้ก็จะเห็นว่า pronom personnel กับ pronom réfléchi เนี่ยเขียนเหมือนกันแต่จริงๆมันก็คือเป็นคนละหน้าที่กันนะคะ Vous lavez. Vous pronom personnel. Vous pronom réfléchi. ค่ะอันนี้ก็แปลว่าคุณล้างตัวของคุณเองหรือว่าพวกคุณล้างตัวของพวกคุณเองแบบนี้นะคะซึ่งก็เหมือนกันก็คือ pronom personnel กับ pronom réfléchi ในที่นี้เขียนเหมือนกันแต่ว่าจริงๆก็คือทำหน้าที่ต่างกันตัวหนึ่งก็คือเป็น pronom personnel แล้วก็เป็นประธานอีกตัวหนึ่งเป็น pronom réfléchi ก็คือเป็นรูปแบบของ verb pronominal เพื่อให้เรารู้ว่าเขาทำคำกริยาเนี้ย laver เนี้ยกับตัวของเขาเอง Ils, elles se lavent. Ils et elles, pronom personnel, et ce, pronom réfléchi. C'est le même pronom réfléchi que il, elle, on. ค่ะคำนี้นะคะก็แปลว่าพวกเขาผู้ชายล้างตัวของพวกเขาเองหรือว่าพวกหล่อนผู้หญิงล้างตัวของพวกหล่อนเองซึ่งอันนี้ก็คือเป็นใช้pronom réfléchi ตัวเดียวกับ
il elle ก็คือเขาเธอเขาหล่อนหรือว่าพวกเราด้านบน il elle on ก็จะใช้คำว่า ce เหมือนกันเป็นใช้คำ pronom réfléchi ตัวเดียวกันนะคะอันนี้ Tous les verbes en ER se forment comme le verbe se laver. Donc par exemple, se demander, donc c'est je me demande, tu te demandes, il se demande, nous nous demandons, vous vous demandez, il se demande. ค่ะก็คือคริสตินอธิบายเพิ่มเติมว่า verb หรือว่าคำกริยานะคะที่ลงท้ายด้วย er ทุกคำกริยาเลยที่ลงท้ายด้วย er เนี่ยจะใช้ฟอร์มเดียวกันกับ se laver ที่เรายกตัวอย่างไปเมื่อกี้นะคะก็เลยยกตัวอย่างอีกอันนึงเช่นคำกริยาว่า demander ซึ่งแปลว่าถามนะคะเวลาที่เราเอามาเขียนในรูป pronominal เนี่ยเราก็จะใช้ฟอร์มเดียวกับตัวคำกริยา laver นะคะก็อย่างเช่นอันนี้ก็ที่คริสตินบอกเมื่อกี้ก็ยกตัวอย่างเช่นฉันถามตัวเองซึ่งจริงๆในภาษาไทยเราอาจจะแปลได้ว่าฉันสงสัยหรือว่าฉันถามตัวเองนะคะก็เธอถามตัวเธอเองก็คือเธอสงสัยนั่นเองนะคะเขาถามตัวเขาเองหรือว่าเขาสงสัยพวกเราถามตัวพวกเราเองก็คือพวกเราสงสัยพวกคุณถามตัวพวกคุณเองก็พวกคุณสงสัยแล้วก็พวกเขาถามตัวพวกเขาเองก็หรือว่าพวกเขากำลังสงสัยนะคะ Et c'est pareil pour le verbe se parler. Donc par exemple, tu te parles. Donc vous conjuguez comme le verbe se laver. ค่ะแล้วก็เหมือนกันกับคำกริยาอีกคำหนึ่งเช่นคำว่า parler คำกริยา parler แปลว่าพูดนะคะอันนี้ก็คือเพราะมันลงท้ายด้วยer เหมือนกันดังนั้นเวลาที่เราจะ conjugation หรือว่าเราวางรูปแบบประโยคเนี่ยมันก็จะเหมือนกับse laver เลยนะคะอย่างเช่นเธอพูดกับตัวเธอเอง tu te parles ก็จะเห็นว่ารูปแบบเนี่ยก็เป็น tu เสร็จแล้วก็ตามด้วย pronom réfléchi te แล้วก็parle ก็คือเป็นจะเห็นว่าเป็นรูปแบบเดียวกันกับlaver ก็คือลงท้ายด้วย es. Quelle différence avec les verbes laver, demander, parler. Donc par exemple le verbe laver. Je lave quelque chose ou quelqu'un. Par exemple, je lave ma voiture. Alors que je me lave, cela veut dire que je me lave moi-même. Je fais l'action sur moi-même. Je lave pas quelque chose ou quelqu'un ค่ะก็คือคริสตินบอกว่าคำกริยา pronominal เนี่ยมันแตกต่างยังไงกับคำกริยาทั่วๆไปคำกริยา pronominal คือ se laver ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคำกริยาปกติแค่คำว่า laver เฉยๆเนี่ยที่แปลว่าล้างเนี่ยมันต่างกันยังไงก็คือเพราะว่าถ้าเกิดใช้แค่ laver เฉยๆเนี่ยก็คือแปลว่าล้างอย่างเช่นเราอาจจะล้างสิ่งของหรือว่าล้างอะไรบางอย่างตัวอย่างที่คริสตินยกเมื่อกี้ก็คือje lave ma voiture ก็คือฉันล้างรถของฉันอันเนี้ยก็จะใช้คำว่า je แล้วก็ตามด้วยคำกริยา lave เลยนะคะแล้วก็มีคำต่อท้ายว่าฉันล้างอะไรล้างรถของฉันแต่ถ้าเกิดว่าพูดว่า je me lave อันนี้ก็คืออยู่ในฟอร์มของกริยา pronominal นะคะก็คือเป็น je ตามด้วย me แล้วก็ตามด้วย lave อันนี้ก็แปลว่าฉันล้างอะไรฉันล้างตัวฉันเองฉันล้างตัวเองนะคะไม่ใช่ล้างสิ่งของอื่นDemander, le verbe demander. Il demande à quelqu'un d'autre, comme par exemple, il demande à Pierre. Alors que il se demande, il demande à lui-même. ค่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือคำว่าคำกริยา demander ที่แปลว่าถามนะคะถ้าเราใช้ในรูปปกติทั่วไปฟอร์มปกติคือประธานกริยากรรมเนี่ยก็อย่างที่คริสตินยกตัวอย่างเมื่อกี้ก็คือว่าเขาถาม Pierreนะคะก็คือมีประธานกริยาปกติแล้วก็กรรมแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้ในรูปของ nominal ก็คือเขาถาม se demande เขาถามตัวเขาเองความหมายก็คือเขาถามตัวเขาเองหรือถ้าแปลเป็นไทยก็สามารถแปลได้ว่าเขาสงสัยก็คือเขาถามตัวเองเขาสงสัย Parler, le verbe parler. Elle parle avec une autre personne. Par exemple, elle parle avec Pierre.Alors que le verbe se parler, elle se parle. Elle parle l'une avec l'autre. ค่ะอันนี้ก็คือเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งสำหรับ verb parler หรือว่าที่แปลว่าพูดนะคะก็คือถ้าเกิดเราพูดใช้ verb ตัวนี้ในรูปฟอร์มปกติประธานกริยากรรมเนี่ยก็คือที่คริสตินยกตัวอย่างแปลว่าพวกเธอพูดอยู่กับ Pierre
ก็คือพวกเธอเป็นประธานแล้วก็เป็นพูดแล้วก็เป็น Pierre ต่อไปถ้าเป็นคำกริยาในรูป pronominal นะคะคือ se parler นะคะที่คริสตินยกตัวอย่างเมื่อกี้ก็แปลว่าพวกเธอพูดกับพวกเธอกันเองนะคะ elles se parlent พวกเธอพูดกับพวกเธอกันเองในกลุ่มของพวกเธอเองนะคะ Devant un verbe qui commence par une voyelle ou un H muet, les pronoms réfléchis sont sous une forme élidée. On met une apostrophe. Par exemple, s'appeler. Donc on ne dit pas se appeler, on met S apostrophe appeler. S'appeler. คริสตินพูดถึงคำกริยาที่ขึ้นต้นด้วยสระนะคะถ้าเกิดคำกริยาที่ขึ้นต้นด้วยสระเนี่ยเวลาที่เราเขียนตัว pronoun réfléchi นะคะเราก็จะตัดตัวออกแล้วเราจะเขียนเป็นตัว apostrophe แทนเขียนแค่ตัวขึ้นต้นแล้วก็เป็น apostrophe นะคะก็คือตัวอย่างเช่น s'appeler นะคะก็คือจะไม่พูดว่า se appeler เพราะว่ามันจะมีตัวกับตัว r เป็นสระ2ตัวติดกันในนี้เขาจะไม่พูดเขาก็จะตัดตัวด้านหลังตัว s ออกแล้วก็ใส่เป็นตัว apostrophe ก็คือ apostrophe แทนนะคะก็จะเป็น s'appeler Conjuguons le verbe s'appeler. Je m'appelle, je pronom personnel et M apostrophe, c'est le pronom réfléchir. ค่ะอันนี้ก็คือตัวอย่างสำหรับการที่เราจะทำ conjugation ของคำให้ดูนะคะเช่น je m'appelle ก็คือแปลว่า je ก็คือเป็นประธานแปลว่าฉันแล้วก็มาเนี่ยจริงๆก็คือคำว่า me นะคะแต่ว่าคำ verb appelle เนี่ยมันขึ้นต้นด้วยสระก็คือ r ดังนั้นเขาก็เลยตัดออกแล้วก็ใส่ apostrophe นะคะก็คือ je m'appelle ถ้าเกิดแปลตรงตัวก็คือฉันเรียกตัวของฉันเองซึ่งก็คือหมายความว่าฉันชื่อเหมือนเวลาเราจะแนะนำตัวว่าเราชื่ออะไรนะคะเช่น je m'appelle M อะไรอย่างเงี้ยแบบบอกชื่อตัวเองเพราะว่าฉันเรียกตัวฉันเองว่า M ก็คือเหมือนกับเป็นการบอกชื่อในภาษาฝรั่งเศสการแนะนำตัวค่ะ Tu t'appelles อันนี้ก็คือในกรณีที่ประธานเป็น tu ก็จะเป็นใช้เป็นพูดแบบนี้ก็คือแปลว่าเธอชื่อ Il elle on s'appelle อันนี้ก็คือเขาชื่อเธอชื่อหรือว่าพวกเราชื่อ Nous nous appelons ค่ะสำหรับคำนี้นะคะก็คือจริงๆคำว่า appelle เนี่ยมันแปลว่าการโทรหาใช่ไหมดังนั้นหรือว่าการเรียกนะคะดังนั้นมันก็จะแปลกอยู่ที่จะบอกว่าพวกเราชื่อคือคำว่าพวกเราคือหมายถึงว่าเราต้องมีหลายๆคนที่ชื่อเดียวกันดังนั้นมันอาจจะแปลว่าพวกเราชื่อถ้าในกรณีเราชื่อเหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะหมายความว่าพวกเราโทรหาพวกเรากันเองนะคะ Vous vous appelez พวกคุณโทรหาพวกคุณ Ils elles s'appellent อันนี้ก็คือแปลว่าพวกเขาโทรหาพวกเขาเองหรือว่าพวกเธอโทรหาพวกเธอกันเองนะคะพวกหล่อน Un autre verbe s'habiller ค่ะต่อไปอีกคำกริยาหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูก็คือกริยา s'habiller แปลว่าแต่งตัว S'habiller le H est muet il ne se prononce pas donc c'est pour ça qu'on met S apostrophe ค่ะอันนี้นะคะคำกริยา s'habiller เนี่ยเป็นเพราะว่ามันขึ้นต้นด้วยตัว h ตัว h เนี่ยไม่ใช่สระก็จริงแต่ว่ามันเป็นตัวที่เราไม่ออกเสียงในที่นี้คือเขาเรียกว่า h muet ก็คือเราจะไม่ออกเสียงตัว h ดังนั้นเราก็จะออกเสียงตัว r เลยซึ่งตัว r เนี่ยเป็นเสียงสระดังนั้นก็คือเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงใช้ตัว apostrophe Je m'habille ค่ะอันนี้ก็คือแปลว่าฉันแต่งตัวนะคะ Tu t'habilles เธอแต่งตัวก็คือแต่งตัวให้เธอเอง Il elle on s'habille เขาแต่งตัวเขาเองหล่อนแต่งตัวหล่อนเองหรือว่าพวกเราแต่งตัวของพวกเราเอง Nous nous habillons อันนี้ก็เหมือนกันพวกเราแต่งตัวก็คือแต่งตัวให้ตัวเอง Vous vous habillez พวกคุณแต่งตัว Ils elles s'habillent อันนี้ก็คือพวกเขาแต่งตัวให้พวกเขาเองหรือว่าพวกหล่อนแต่งตัวก็คือถ้าเกิดใช้เป็น verb s'habiller นี้ก็คือในรูปของ verb pronominal
นะคะก็คือเราก็จะรู้เลยว่าเป็นการกระทำให้ตัวเองถ้าแต่งตัวคือแต่งตัวให้ตัวเองไม่ใช่แต่งตัวให้คนอื่นค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คือเป็นคลิปที่อธิบายเกี่ยวกับคำกริยา pronominal หรือว่าคำกริยาที่เราใช้ทำกับตัวของเราเองนะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครมีคำถามอะไรนะคะก็สามารถส่งข้อความหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้นะคะและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ À bientôt